ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปเลยไม่ได้เจอตามงานอีเวนต์เลยคือไม่เคยได้ออกเลยใช่แต่ว่าหนูช่วงนี้เนี่ยหนูปิดกล้องเลยก็เพิ่งปิดกล้องเดือนเดียวแต่ว่าอีเวนต์ที่ติดต่อมาเรื่อยๆนี่แหละก็มีเรื่อยๆช่วงนั้นก็คือเป็นทำงานใหญ่ใช่มีงานอื่นแต่ว่ายังไม่ได้ทำหายหน้าหายตาโผล่มาอีกทีถึงนี่แบบว่าเยอะคือหนูปิดเทอมไม่หนูเลยมีเวลาว่างออกกำลังกายเยอะช่วงนี้ไม่ได้ลดลงเยอะแต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับมันมีการระยะเยอะก็เลยเกี่ยวขึ้นเลยถ้าสังเกตในสตอรี่หนูจะลงค่อนข้างเยอะอันนี้มันไม่เหมือนช่วงนี้ปิดเทอมมากอ๋อโอเคกับตัวเองไงก็ได้ละกับเป็นพ่อเองใช่ก็ถ้ามีโอกาสไปออกก็ออกค่ะแต่กับพอออกกำลังกายเยอะมันติดนะพี่มันก็แบบไปทุกวันแล้วถ้าเกิดเราว่างเราก็หาเวลาไปไม่ได้ถ่ายแบบอะไรใช่ไหมคะมีค่ะหุ่นดีๆแล้วจะแบบว่าเปลี่ยนลุคมาเป็นเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนไม่ได้ทำไมแล้วไม่คือชุดนี้พอใส่แล้วอะไรก็เป็นชุดแบบปกติไม่ค่อยเคยใส่ชุดคือไม่ถนัดสายเซ็กซี่เลยไม่ค่อยเหมือนไม่ติดต่อถ่ายแบบต้องดูว่าเซ็กซี่ขนาดไหนถ้าเกิดว่าโอเคกับเราอะไรเงี้ยดูแบบดูพอน่ารักอยู่ก็โอเคเรามีติดได้แค่ไหนอาจจะไม่ก็จริงๆชุดออกกำลังกายก็เซ็กซี่นะหนูก็เคยถ่ายจริงๆแล้วหรือว่าชุดธรรมดาทั่วไปก็มีค่ะหนังสือชุดที่ผ่านถ่ายมาเยอะเหมือนกันชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะไม่เยอะไปช่วงนี้เรื่องงานซีรีส์ก่อนจบมีกำลังงานซีรีส์ก็คือปิดกล้องไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะก็จะออนแอร์เดือนหน้าแล้วค่ะช่วงนี้เราก็ทำแผนรวมไปถึงแผนใต้แล้วก็ทีเซอร์ออกมาเลยอันนี้เป็นของค่ายในของแกรมมี่เป็นความเป็นอย่างกับละครกับซีรีส์มันถ่ายได้ทีละเรื่องอันนั้นตอนนั้นถ่ายตอนเปิดเทอมชื่อเพลงมากเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีงานอื่นอีกไหมมาเจอคนมีเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนเดี๋ยวรอผู้ใหญ่สรุปกันก็น่าจะมีเรื่อยๆแต่หนูรับไปทีละเรื่องก็มีไปเปิดเรียนน่าจะเป็นปีสามเป็นงานละครยาวหรือเป็นซีรีส์จะทำไปยังไม่ได้รับละครยาวมีใช้เวลาที่จะกระชับแบบเรื่องส่วนย่อที่เขาอยู่มาเราปอปลาใส่แฟนนมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าชื่อเราใช่เป็นปลาโทรศัพท์ให้เหมือนลักษณะที่เขาบอกมาคนก็คือจะโยงว่าเป็นฟันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคำใบ้เขาอะไรไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะไม่ใช่แน่นอนเลยค่ะหรือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยใช่ไหมไม่เคยเจอไม่เคยไปทะเลาะกับใครทีละปีแล้วก็ปาหนูเขาไม่ทะเลาะแล้วก็ปาทีละสิ่งไม่ทะเลาะไม่อะไรแบบนั้นก็เล่นกันไม่ค่ะไม่มีแน่นอนค่ะไปถ่ายละครอะไรแล้วใครคนหนึ่งเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่มีนะคะไม่มีในฉากก็ไม่มีมาโทรศัพท์ไม่มีค่ะไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะถ้าเชื่อหนูจะเห็นฟองไม่รู้ว่าไม่ใช่หนูอ่ะไม่ได้กังวลไม่ใช่แน่นอนว่าในข่าวอาจจะเห็นชื่อคล้ายๆแล้วมีคนไม่ให้ทะเลาะกันไหมคะตอนนี้สู้มีไหมคะไม่มีค่ะหนูไม่มีคุยด้วยก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้อยากกับใครแต่ก็มีเข้ามาจีบอยู่เหมือนกันแหละใช่ไหมน้องบ้านหรือว่าไม่ค่อยเล่นกันไม่เคยจะเป็นเพื่อนกันนะคะคือเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนสาวคนนี้ก็จะรู้จักจะเจอบ้างเป็นบางครั้งคราวด้วยเพราะอะไรมันถึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่สักทีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้หนูรู้สึกว่าหนูแบบอยู่คนเดียวแล้วหนูแฮปปี้อ่ะชีวิต